ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องเยอะๆเฟรนี่ครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโยโย่เฟรนี่นะครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาที่วัดนาบุญนะครับก็เดี๋ยวมาไหว้พระที่นี่นะครับก็เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปกันเลยนะครับตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าไปในวัดนะครับก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะครับไปสักการะหลวงปู่ทวดก่อนเลยนะคะอันดับแรกเป็นองค์พระใหญ่มากๆนะครับที่นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยอันนี้จะเป็นองค์หลวงปู่ทวดนะครับก็ใหญ่มากครับก่อนที่จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูด้านในเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำประวัติความเป็นมาของวัดนาบุญก่อนนะครับวัดนาบุญสร้างเมื่อประมาณพ.ศ. 2427โดยได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานที่ดินให้เป็นวิสุงคามสีมาเขตอาวาสสงฆ์หรือว่าหมู่บ้านพระอารามสงฆ์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพยานาราธิปพันธ์พงศ์เสด็จทรงเป็นประธานผู้ขอพระราชทานที่ดินและริเริ่มสร้างวัดขึ้นอุทิศถวายเป็นอารามสงฆ์เพื่อให้คณะสงฆ์ได้พำนักอาศัยอยู่ปฏิบัติพุทธศาสนกิจตามพระธรรมวินัยจนมาถึงทุกวันนี้ได้เริ่มสร้างวัดขึ้นและให้ขนานนามว่าวัดนาบุญบุญยเขตดารารามเริ่มเปิดสอนพระปริยัติธรรมตั้งแต่พุทธศักราช 2437 และได้มอบที่วัดให้ทางราชการได้เปิดโรงเรียนประชาบาลสอนระดับประถมศึกษาอุโบสถหลังแรกถูกมุงด้วยสังกะสีมีคูน้ำล้อมรอบอุโบสถเป็นเขตนิมิตเพื่อทำสังฆกรรมที่เรียกว่าโบสถ์น้ำต่อมาอุโบสถนี้ได้ชำรุดทรุดโทรมลงผุพังลงมากดังนั้นจึงทำการรื้อถอนออกแล้วสร้างอุโบสถเป็นตัวตึกคอนกรีตขึ้นมาใหม่ดังที่ได้เห็นอยู่ในปัจจุบันแล้วขอพระราชทานอนุญาตผูกพันธสีมาขึ้นใหม่เพื่อเป็นเขตในการประชุมสงฆ์เพื่อทำสังฆกรรมกิจของสงฆ์เมื่อปีพ.ศ. 2491 เป็นต้นมาแรกเริ่มสร้างเดิมมีกุฏิเพียง 3-4 หลังเป็นเรือนไม้ทรงไทยมุงสังกะสีมีศาลาการประเรียนไม้มุงด้วยสังกะสี1 หลังหอสวดมนต์และศาลาการประเรียนคอนกรีตสร้างขึ้นใหม่อีก2 หลังใต้ถุนสูง2 เมตรครึ่งอย่างละ1 หลังวัดนาบุญเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายตั้งอยู่ในตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีปัจจุบันมีพระครูปทุมบุญเขตหรือพระเชษฐ์อาพาธโรเป็นเจ้าอาวาสเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆได้รู้ประวัติความเป็นมาของวัดนาบุญแล้วถ้าเพื่อนๆได้ดูวิดีโอนี้แล้วถูกใจหรือว่าชอบใดๆก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ติชมกันเข้ามานะครับเพื่อนๆท่านใดที่ได้เคยมาเที่ยวที่วัดนี้หรือมาทำบุญที่วัดนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกหรือแนะนำโยโย่เฟลนี่ด้วยนะครับ
จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆกับวิดีโอนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากโยโย่เฟลนี่นะครับอย่าลืมติดตามคลิปหน้ากันนะครับเพื่อนๆไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ